เราตั้งไว้ที่ลบ 0.9 นะครับบอกตั้งในโอ้ยฮอตเก่าๆแล้วอันนี้มันเอาเซฟไปก่อนอันนี้มันมอเตอร์ 1,600 วัตต์นะครับลบ 93 kPa รอบ 1,440 rpm 300 ลิตรต่อนาที 69 เดซิเบลเสียงของมันผ่านดูดแต่ว่ามันตัวเลขมันไม่ตกนะมันประมาณนี้แหละค่อยๆซึมออกตรงข้อต่อสายประมาณนี้แหละครับแต่ว่ามันจะไม่รั่วไงทดสอบว่ามันวาล์วรั่วหรือเปล่าเห็นไหมมันจุ๊บแล้วมันก็เงียบไปเลยมันก็จะไม่มีเสียงนะตัวเลขก็ไม่ได้ตกถ้ายืดชิ้นงานอยู่ก็จะอยู่เลยนะครับปิดไว้อันนี้แบบช่อง2เห็นไหมช่อง3ช่อง4ไม่มีรั่วถ้าเราได้รับแล้วเนี่ยก็ปาดหน้าเอาขึ้นเครื่องที่เราจะใช้นะครับแล้วก็ปาดหน้ามันให้มันได้ระนาบของเครื่องของเราเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เอาซิลิโคนติดลอกกาวออกแล้วก็ติดนะครับก็ใช้งานได้เลยเพราะว่าถ้าติดแล้วมันไม่อยากเอาออกไงต้องให้ลูกค้าปาดแล้วก็ลากเอาใส่เอาเองเดี๋ยวลองดูดให้ดูก็ได้เทสนะครับ